นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกับอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับการทำซีรีส์เรื่องหอมกลิ่นความรัก I Feel Linger in the Air EP ที่ 5 นะครับผมหายกันไปหลายอาทิตย์นะครับผมตามอยู่ EP 5 EP 6 นะครับเนื่องจากว่าตอนนั้นไปเกาหลีมาแล้วกลับมาคือมันก็กองกันมานะครับผมก็เลยดองไว้ก่อนอะไรที่เราเนื่องจากซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่ต้อง react version TV แล้วก็ต้องตัดออกให้เหลือ 60% นะครับผมเพราะฉะนั้นก็เลยพออัดเสร็จแล้วเนี่ยก็จะบอกว่ากลัวจะไม่มีเวลาตัดนะครับผมก็เลยคิดว่าเก็บเอาไว้เดี๋ยวมาอัดพร้อมๆกัน EP 5 EP 6 ดีกว่านะครับผมก็เลยขอเก็บมาตอนนี้ก็ได้เลิกแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาเรียนกันต่อดีกว่ากับ EP ที่ 5 กับ EP ที่ 6 นะครับเดี๋ยวเทปนี้จะเป็น EP ที่ 5 ก่อนนะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวไปรุ้นกันนะฮะเรื่องราว EP ก่อนเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่าความรักของ2คนมันเริ่มก่อตัวขึ้นมาแล้วนะทั้งคุณใหญ่แล้วก็จอมเนาะแล้วดูสิว่า EP นี้เนี่ยความรักมันจะออกมาในรูปแบบไหนอีกและจะก่อตัวในแบบไหนอีกนะครับผมแล้วคุณใหญ่จะคลั่งจอมขนาดไหนอีกเดี๋ยวไปดูกันนะครับกับ EP นี้แต่ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณก่อนนะครับผมทาง YYDS นะครับผม D-Hub แล้วก็ทาง Yogo ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับเหมือนเดิมนะครับผมสามารถรับชมฉบับอันคัทได้นะครับผมทาง Yogo application นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากดูแบบเต็มๆก็อย่าลืมนะครับไปติดตามได้ใน Yogo นะครับผมแต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะดูไปพร้อมๆกันเราสามารถจะมาเก็บเพิ่มเติมกันได้ก็มาดูพร้อมๆกับพี่แฮมได้นะครับซึ่งเวอร์ชันของพี่แฮมเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันที่เหลือ 60% ของ TV version เพราะฉะนั้นจะอยู่ราวๆประมาณสัก30 กว่านาทีนิดๆนะครับผมจากซีรีส์เต็มเนี่ยอันคัทประมาณชั่วโมงติดๆมันก็หายไปประมาณครึ่งเรื่องเพราะฉะนั้นก็ไปเสพต่อกันได้แบบเวอร์ชันอันคัทได้ในแอปพลิเคชันนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อครับผมกับหอมกลิ่นความรัก I Feel Linger in the Air EP ที่ 5 นะครับไปเลยเขาเมามาเราก็มาวาดรูปเขาได้นะใช่ไหมอ่ะจริงๆก็เป็นรูปที่ลิงก์กับอนาคตที่ตัวเองเห็นเนาะก็คือเราวาดเองนั่นแหละฟิลเหมือนดูไททานิคอุ๊ยเจอตัวเองเหรอ
ไม่ชอบฟีลแบบนี้เลยเหมือนบรรยากาศหนังผี เฮ้ยคิงคุณใหญ่ครับใครก็เฮ้ยฮะคุณใหญ่กลับมาระวังนะ อันนี้คือ เดี๋ยว ปัจ มัน จุบั ก็ น รู้เดี๋ยวมันก็ฮักงูเห่าอ่ะอย่ารุนด่าแหม ไอ้เงี้ยหลังเนี่ยมันก็อายุนักแล้ว มันก็รู้กับพังไม่ต่างสภาพมันแล้วถ้าสุขภาพป้อนใจก็จะตุ๊บจะบุกคว้างแล้วคนอื่นไปจะจำเรื่องราวของสุขเขาใจยังไปกระจายทุกคนของข้างนอกนี่ของนะลูตันลูตันจอมมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ เพิ่งมาถึงเมื่อกี้เลยครับลุงตัน แต่คืนคุณจอมไม่ได้มาครับ ไม่ได้มานะครับ ลุงตันต้นไม้กดลงมาแล้วมาช่วยผมคิดว่า เดี๋ยวก่อนครับลุงตันเดี๋ยวก่อนครับลุงตันเดี๋ยวลุงตันเปิดดิ โอ้ยเวลามันเชื่อมกันอยู่ คุณใหญ่ตื่นเลย เกิดอะไรขึ้นเหรอพ่อจอม เหตุใดจึงร้องขึ้นเช่นนั้น ผมแค่เหมือนเห็นอะไรเฉยๆครับแค่ตาฝาดนะครับ คิดถึง ที่พ่อจอมจากมาจริงๆด้วยสินะ ฉันได้ยินพ่อจอม เรียกชื่อผู้รุมอะไรสักอย่าง ไม่มีอะไรหรอกครับ ไม่มีจริงๆครับ ไม่ได้คุณใหญ่จะทำแบบนี้กับน้องไม่ได้ พ่อจอม ชอบอยู่กับฉันที่นี่แล้วนะ คิดเสียว่าเรือนนี้ เป็นบ้านของพ่อจอมอีกหลังเถอะนะ ตายจิตใจเรามันก็อ่อนไหวอะนะแล้วถ้าเจอแบบนี้ไปมันก็ต้องว้าวุ่นอะหลอน ฉันมีเรื่องอยากจะถามพ่อจอมนะ ครับ คือเมื่อคืนนี้ ฉันได้พลั้งมือทำอะไรพ่อจอมเสียหายไปหรือเปล่า เมื่อคืน ใช่พ่อจอมก็รู้ เมื่อคืนฉันเมามาก ทำครับ ฉันทำอะไรพ่อจอม พ่อจอมบอกฉันทีเถอะ ก็เมื่อคืนคุณใหญ่เมามากจู่ๆคุณใหญ่ก็เอามือขึ้นมาแบบนี้
แล้วก็กระแทกใส่หน้าจอมแบบนี้ จากนั้นก็ค่อยๆเอานิ้วมาแตะที่คิ้วแบบนี้ จากนั้นคุณใหญ่ก็พูดกับผมว่าพ่อจอมอยู่กับฉันที่นี่แล้ว คิดซะว่าเรือนหลังนี้ เป็นเหมือนบ้านอีกหลัง ย้อนเทปซะชัดเชีย ของพ่อจอมเธอนะ แล้วก็นวดคิ้วผมแบบนี้ ขอโทษครับ พอดีผม ไม่เป็นไร ฉันเคยบอกพ่อจอมแล้วว่าฉันไม่ใช่คนถือตัวอะไรเช่นนั้น คอยสบายใจหน่อย เมื่อคืนฉันกลัวนะกลัวว่าฉันจะขาดสติ แล้วเผลอทำอะไรไม่ดีกับพ่อจอมลงไป คุณใหญ่จะทำอะไรเหรอครับ คุณอยากจะทำอะไรเหรอครับ ฉันก็ กลัวว่าลิสุลา จะทำให้ฉันเผลอทำอะไร ตามความปรารถนาของฉันลงไปนะสิ ปรารถนาอะไรล่ะครับ และฉันไม่อยากให้เป็นเช่นนั้น เพราะฉันอยากจะให้เกียรติคนที่ฉัน อย่าพูดแบบนี้นะไม่ได้นะ ใจน้องหวันไหวนะ ฉันไปก่อนนะ หน้ามิ่ง โอ๊ยอะไรปัดจอม ปัดจอ โอ้ย ม มึงก็ก้อยๆแหละกูก็เจ็บเหรอ โทษทีก็ไปโดนอะไรมาแล้ว ไม่ไปสักที พ่อจอม ครับ พ่อจอม มีอะไรหรือเปล่า คือ มีเรื่องสงสัยนิดหน่อยนะครับ มีอะไรล่ะ ถามฉันได้นะ คือมิสเตอร์โรเบิร์ตเขาเป็นคนยังไงเหรอครับ เหตุใดพ่อจอมจึงอยากรู้เรื่องของพี่เขยฉันล่ะ ก็แค่รู้สึกไม่ค่อยดีกับคนคนนี้เท่าไหร่นะครับ พ่อจอม อย่ากลัวที่ต้องถามฉันเลยพ่อจอมไม่ได้รู้สึกเช่นนี้ไปเพียงลำพังหรอก ฉันรู้สึกสังหรณ์ใจ กับคนนี้ตั้งแต่แรกเห็นแล้ว แต่ว่าฉันก็พูดอะไรมากไม่ได้ เพราะว่าโรเบิร์ตเป็นคนโปรดของคุณพ่อ พอดี วันนี้ได้เจอกับมิ่งนะครับ แล้วมิ่งเล่าให้ฟังว่าเขากับแม่ถูกนายฝรั่งลงโทษด้วยการโบยเมื่อคืน ก็เลยอดเป็นห่วงมิ่งไม่ได้นะครับ ไม่รู้ว่าป่านนี้พวกเขาจะเป็นยังไง เดี๋ยวฉันจะลองเรียนเรื่องนี้กับคุณพ่อคุณแม่ที่เรือนใหญ่ดูพ่อจอมไม่ต้องกังวลไปก่อนหรอกนะ ขอบคุณมากนะครับคุณใหญ่ งั้น ฝันดีนะครับ ไม่เคยเจอฟิลนี้ละสิ ราตรีสวัสดิ์นะพ่อจอม ฝันดี หรือเพราะว่าราตรีสวัสดิ์ไงเขาไม่เคยพูดฝันดีกับเราสมัยก่อนอะ ผมได้ยินมาว่า ที่บ้านนั้น เขาลงโทษบ่าวที่ชราไปแล้วนะครับ ผ
ผมก็เลยกังวลว่าพี่พึ่งจะเป็นยังไงบ้าง พี่แกมันจะเป็นอะไรได้ มันมีศักดิ์เป็นถึงภรรยา แถมโรเบิร์ตมันก็ยกเหยียดเอื้องขึ้นหิ้งขนาดนั้นน่ะมันไม่กล้าทำอะไรหรอก แล้วแกน่ะเลิกไปฟังเรื่องพวกนี้จากพวกบ่าวไพ่มันเล่ากันได้แล้ว บ้านเขาเรือนเขาก็มีวิธีปกครองของเขา เอาตัวรอดให้ดีก่อนเถอะเรานะ จอม เฮ้ยนะ จอม จอม จอมพูดคุยเองเอาคำแทน คุณมาทำอะไรที่นี่เนี่ย อยากให้เป็นปัญหาใหญ่หรือไง กูมีเรื่องที่ต้องบอกให้ฟ้องแก้วมัน เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับบ้านมัน กูฝากมึงเป็นการ เอาไปให้มันกำได้ก่อน เรื่องอะไรอ่ะ แล้วทำไมต้องเป็นผมอีกแล้ววะ ก็กูบอกว่าจะให้ไผ่ช่วยแล้วไง กูรู้จักมึงคนเดียวนะที่เฮือนเนี่ยแฮมอย่างนะจอม ถ้ามึงรู้สึกผิดกับสิ่งที่มึงนี่เงียบไปเตื้อที่แล้วอ่ะ เนี่ยเตื้อเนี่ยจะเป็นโอกาสที่มึงได้แก้ตัวนะ กูไม่รู้สึกผิดอะไรเลยจ้ะ จอม ทำไมต้องรู้สึกผิดด้วย นะหันกับกูเตอร์หรือว่ากูขอร้องนะ จะชาติไหนชาติไหนก็ต้องทำเพื่อมัน ก็ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปที่เรือนนู้นแล้วก็ส่งจดหมายของคุณให้ฟองแก้วเอง ขอบใจมึงมากเนอะ แต่ผมขอแค่อย่างเดียว ว่าหลังจากที่ผมส่งจดหมายให้ฟองแก้วแล้วเนี่ย ต่อจากนี้เป็นต้นไป พวกคุณทั้งสองคน ต้องเลิกยุ่งกับผมสักที ผูกพันกันไปทุกภพชาติ จอม เป็นอะไรหรือ เปล่านี่ครับ ชัดขนาดนั้นเลยเหรอครับ ผมมีเรื่องไม่ค่อยสบายใจนิดหน่อยนะครับ ฉันชักจะชินเสียแล้วล่ะ คุณยายคุณใหญ่ร้อยมาลัยเป็นด้วยเหรอครับเนี่ย ใช่ คุณแม่ท่านสอนฉันทำแต่เด็กๆนะ แปลกดีนะครับ ปกติผมไม่ค่อยเห็นบ้านไหน สอนลูกชายร้อยมาลัยเท่าไหร่ ไม่เห็นจะแปลกเลย การร้อยมาลัยควรจะเป็นเรื่องของผู้หญิงเท่านั้นหรือ ก็จริงครับ ตอนเด็กๆ ฉันป่วยบ่อยนะ ไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนเด็กผู้ชายทั่วไป คุณแม่ท่านที่เป็นห่วง คิดว่าขวัญของฉันหายไปตั้งแต่ตอนที่ฉันเกิด จึงเริ่มร้อยมาลัยแล้วก็ทำบายสี พอคุณแม่ท่านเริ่มทำอาการของฉันก็ดีขึ้น พอฉันโตขึ้นก็เลยติดมาเป็นนิสัยนี่แหละ เวลามีอะไรที่ไม่ค่อยสบายใจ ฉันก็จะมาร้อยมาลัย แปลว่าตอนนี้ คุณใหญ่มีเรื่องที่ไม่สบายใจหรอครับ หากเป็นคำถามนี้ ฉัน
ฉันน่าจะถามพ่อจอมเสียมากก่อนนะพ่อจอมอยากลองร้อยมาลัยดูไหมล่ะ จริงๆมันก็เป็นกิจกรรมที่บอกได้เหมือนกันนะว่าคุณใหญ่มีลักษณะนิสัยหรือความชอบแบบไหน วันนี้1 ครั้งมาตรงนี้ครับ ถึงมันไม่ใช่เรื่องต้องห้ามของผู้ชาย แต่มันก็ไม่ใช่จริตของผู้ชายในยุคก่อนที่เขาทำกันอืม อุ้ยจอม ไม่เป็นไรครับไหวหรือเปล่า ไหวครับ แผลเล็กๆน้อย นี่ ๆแล้วก็เสียบชิปใช่ ใส่ชุดแดงปั่นเรื่องสีอย่างสำเพ็งแดงแด้เจ้า ยังอิดตัวนะเจ้า พอแล้ว คุณเอิงพึ่งเจ้า คุณเอิงพึ่งมาต้องไปฟังป้าคำติ๊บนะเจ้า แกก็ชอบอู้ใส่สีตีไข่พ่องนะเจ้า เช้านี้มีอะไรกิน กูหิวจังเลย อย่าแปลกใจเลยนะเอื้องพึ่ง พี่ก็แค่อยากให้ฟองแก้วรู้สึกเหมือนเราเป็นครอบครัวเดียวกัน พวกมึงฟังกันนะ ต่อจากนี้คุณฟองแก้วจะมาร่วมรับประทานอาหารกับเราทุกมื้อ จงเตรียมอาหารเช่นเดียวกันไว้ให้หล่อนด้วย เจ้า เจ้า ขอให้ความทุกข์ของผม ลอยหายไปพร้อมกับพวงมาลัยพวงนี้ด้วยเถิด พอนมอย่าเพิ่งไปไปเร็วโอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดช่วยหน่อย ครับครับครับ โอ้ ครับ ยเอาป้าขึ้นหน่อยลูกไป อ๋อ โอ้ย นี่ป้าเป็นใครครับเนี่ย ปลูกข้าชื่อปลูก ป้าปลุกครับ แล้วป้าปลุกมาทำอะไรที่นี่ครับ เอ็งรู้จักยายปิดใช่ไหมข้ามีเรื่องสำคัญต้องคุยกับมัน ป้าปลิก ช่วยข้าหน่อยนะ เอ่อ นะข้าขอร้องนะ เอ่อ พ่อหนุ่มนะครับ แม่ล่ะ มึงมาได้ยังไงเนี่ยแล้วแม่จะอยู่กับใครฮะ แกให้ฉันพามาที่นี่ พักอยู่ที่บ้านของคนรู้จัก แม่กำลังจะไปแล้วพี่ แกอยากจะเห็นหน้าพี่เป็นครั้งสุดท้าย พี่ปิก ไปหาแม่กับฉันเถอะนะ นี่มันค่ำมืดแล้วเวลานี้ไม่มีบ่าวเรือนไหนออกไปได้กูไม่ได้เงินเป็นค่าแรงนะถ้ากูไม่ได้รับใช้นายกูจะออกไปได้ยังไงอะมึงก็รู้มึงไปบอกแม่ทีนะว่าชาตินี้กูกับแม่คงมีวาสนาต่อกันได้แค่นี้แหละถ้าหากเกิดเป็นแม่ลูกกันใหม่กูจะชดเชยให้แกบอกแม่อย่างนั้นเลยไป ป้า สิ ปลิก ไปหาแม่เถอะครับ แต่กู ไปเถอะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งเรื่องนี้ให้คุณหญิงทราบเอง ป้าปิกไปหาแม่เถอะนะครับ ตอนนี้แม่ป้าปิกคงอยากจะเจอป้าปิกมากๆเลยอะผมเข้าใจ ขอบใจมึงนะไอ้จอบ ขอบใจมึงจริง ๆ
นี่ก็อีกคน มีอะไรกับฉันอีกล่ะ ผมได้ยินมาว่าคุณหญิงกำลังตามหาป้าปริกอยู่ใช่ไหมครับ คือป้าปริกเขาแกออกไปเมื่อคืนนะครับ คือมันกระทันหันมากนะครับ คุณหญิง น้องสาวแกมาแจ้งข่าวว่าแม่แกกำลังจะเสียนะครับ แล้วแกเชื่อมันอย่างนั้นหรือ ครับ ผมอยู่ในเหตุการณ์ครับ ผมยืนยันได้ แกยังไม่รู้ใช่ไหม เมื่อวันก่อนน่ะฉันด่ามันไป มันอาจจะน้อยเนื้อต่ำใจแล้วก็หนีไปนะ แต่ก็ขอบใจนะที่มาบอก ถึงมันจะกลับมาหรือมันไม่กลับมา แต่แกรู้ใช่ไหมว่าแกอาจจะมีโทษด้วยนะ คุณใหญ่ครับ มีอะไรเหรอพ่อจอม คุณใหญ่ช่วยป้าปริกหน่อยได้ไหมครับ ปริก แม่ปริกทำไมล่ะจอม ก็ป้าปริกเขากำลังจะโดนคุณพ่อคุณแม่ของคุณใหญ่ลงโทษอ่ะ ฉันไม่รู้เลย ฉันรู้แค่ว่าปริกหายตัวไว้จากเรือนเขาเท่านั้นน่ะ ป้าปริกเขาแค่ไปหาแม่ของเองที่กำลังจะตายอ่ะทำไมถึงไม่มีใครเข้าใจแกันเลยอ่ะ แม้กระทั่งคุณหญิงอ่ะ ป้าปริกเขาเหมือนเป็นแม่คนที่สองของลูกๆท่านแท้ๆอ่ะ พ่อจอม อนาคตบ้านเมืองเรากำลังจะเปลี่ยนไปนะครับคุณใหญ่ ทำไมคุณใหญ่ถึงปล่อยให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นในบ้านตัวเองได้อ่ะ ฉันเข้าใจพ่อจอมนะ แต่บางสิ่งมันก็ฝังรากลึกมานานยากที่จะเปลี่ยนแปลงภายในไม่กี่วันนี้ แต่ถ้าเกิดไม่มีใครยอมพูดอะไรเลยอ่ะ แล้วมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้จริงๆเหรอครับ ฉันคุยกับคุณหลวงแล้วนะเปรกโทษของเธอก็คือ เธอต้องถูกเฆี่ยน แล้วก็ต้องถูกกักบริเวณ1 เดือน คุณหญิงจะลงโทษปลีกด้วยการโบยตีหรือว่ากักบริเวณก็ได้ แต่ขอให้ปลีกกลับไปจัดการเรื่องศพแม่ก่อนนะคะคุณหญิง คุณพ่อคุณแม่ครับ ผมขอให้ทบทวนบทลงโทษของแม่ปริกอีกสักครั้งเถอะนะครับ ผมรู้นะครับ ว่าแม่ปริกอาจจะทำผิดจริง แต่ฟังจากเรื่องที่แกเล่ามาแล้ว คุณพ่อคุณแม่ไม่รู้สึกเห็นใจแกหรอกเหรอครับ แกยังเด็กนักใหญ่ ที่ใช้ความรู้สึกตัดสินการปกครอง ถ้าเราปล่อยยายปิกไป ทุกคนที่รู้เห็นเป็นอย่างก็จะทำตาม แล้วเรือนเราจะอยู่กันอย่างไร เรื่องนี้ผมเข้าใจครับคุณพ่อ แต่เราไม่จำเป็นต้องลงโทษแม่ปริกด้วยโทษตามจารีตพวกนั้นเลย คุณพ่อเองก็น่าจะรู้นะครับ ว่าเรื่องพวกนี้มันเก่าไปแล้ว โทษครั้งนี้ ฉันถือว่าเป็นโทษครั้งแรก ฉันจะงดโทษการเฆี่ยนตี แต่โทษของยายปิกเนี่ยจะต้องไปกินข้าวในโรงครัวที่เหลือเป็นเวลา1 ปัก แล้วก็รีบไปจัดการศพแม่ของแกซะ ขอบคุณคุณหลวงขอบคุณคุณหญิงที่เมตตาปลีกนะคะ ขอบคุณ ส่วนไอ้จอม ในฐานะที่รู้เห็นกับยายปิก ก็ต้องรับโทษเช่นเดียวกัน สวยไปอีก กฎก็ต้องเป็นกฎ นี่ฉันเมตตาพวกมันมากแล้วนะ ถ้าเป็นเจ้านายเมืองเหนือคนอื่น พวกแกเนี่ยโดนหนักกว่านี้อีก พ่อจอม ฉันขอโทษ ที่ช่วยพ่อจอมกับแม่ปริกได้เพียงเท่านั้น คุณใหญ่ไม่ต้องขอโทษหรอกครับ ผมเข้าใจ ก็อย่างที่คุณใหญ่เคยบอก
เรื่องนี้มันฝังลากลึก เกินกว่าที่จะแก้ไขอะไรได้ในเวลาสั้นๆแค่นี้ คอยฉันก่อนนะพ่อจอม หากฉันได้ขึ้นครองเรือน และดูแลทุกอย่าง ฉันสัญญา ฉันจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นกว่านี้เองเพราะรักของฉันจะนานกว่านั้นนานชั่วกันกับนานนิรันดร์จะไม่มีสิ่งไหนลบเลือนให้หายสิ้นกันดอกไม้ใดจะหอมนานเกินกว่านั้นไม่มี เดี๋ยวก่อน พ่อจอม พ่อจอมเรียกหาใครน่ะ เปล่าครับ ไม่มีอะไรครับ พ่อจอมมาก็ดีเลย วันนี้มีงานน่ะ ฉันเลยอยากจะชวนพ่อจอมออกไป งานอะไรเหรอครับ งานวันคริสต์มาส คริสต์มาสเอาสิครับ ผมอยากไป พ่อจอมพอจะจำชุดที่ฉันซื้อให้ได้ไหม จำได้ครับ หากไม่เป็นการรบกวนพ่อจอมใส่ชุดนั้นไปเถอะนะ นี่มันเป็นแค่ผ้าบ้านได้นี่ครับ ผมก็นึกว่ามันจะเป็นของมีค่าอย่างนักกว่านี่ โอ้ลุงตันก็อาจจะมีค่าสำหรับเจ้าของเขาก็ได้ครับ ไม่งั้นเขาไม่เก็บไว้ในหีบนี้หรอก แล้วดูจากลายเส้นสิ ดูไม่ใช่รูปวาดสไตล์เก่าทั่วไปใช่ไหม เขาเรียกที่นี่กันว่าปัจจุบันบาร์ ที่โปรดคุณใหญ่เหรอครับ ใช่ ผมขอนั่งด้วยคนได้ไหมครับ คุณเจมส์นี่เอง ผมชอบจอม วันนี้คุณใหญ่ตื่นเช้าจังเลยนะครับ ฉันมันตัวคนเดียวนะต้องดูแลจัดการชีวิตตัวเองให้ได้ คุณใหญ่โกรธอะไรผมหรือเปล่าครับ งอน การ สุด กระทำ อะไรสุด มันสื่อไปไม่ถึงใจของพ่อจอมเลยหรือต้องให้ฉันเขียนเพลงยาวพ่อจอมถึงจะเข้าใจความรู้สึกของฉัน ฉันชอบพ่อจอมนะ recap กันนะครับ EP นี้ต้องเล่าก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องตัดไปหลายช่วงนะครับผมก็จริงๆ EP นี้คือต่อจาก EP ก่อนเลยนะครับผมว่า EP ก่อนเนี่ยก็คือว่ามันจบคาไว้ที่ตัวละครของตัวของคุณใหญ่เขาเมามาถูกไหมครับผมแล้วเขาก็บอกว่าสุดท้ายเนี่ยเขาก็มีการมาตื่นมาไถ่ถามว่าเมื่อคืนเราทำอะไรไปหรือเปล่าซึ่งเมื่อคืนทำอะไรหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้นะครับผมแต่ตอนกลางคืนเนี่ยตกดึกเนี่ยตอนที่ตัวของจอมกำลังดูแลคุณใหญ่อยู่เนี่ยเขาก็จะมีการวาดรูปคุณใหญ่อะเนาะแล้วก็วาดรูปคุณใหญ่ก็คือรูปที่เขาเคยเห็นในอนาคตแหละครับก็คือรูปที่เขาวาดเองนั่นเองก็คือลายเส้นในปัจจุบันที่เขาพูดถึงก็คือที่เขาวาดเองเพราะเขาวาดไปเสร็จแล้วเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ว่าเหมือนกับเขาได้ยินเสียงอะไรบางอย่างนะครับผมเหมือนกับว่าเหมือนช่วงเวลามันจะมีความคาบเกี่ยวกันอยู่มันจะเหมือนกับเวลาซ้อนทับกันนะมิติซ้อนทับกันซึ่งจังหวะที่มิติซ้อนทับกันเนี่ยมันก็เป็นจังหวะเดียวกับที่ตัวของจอมเนี่ยไปเรียกกับคุณลุงนะฮะคุณลุงที่เป็นคนผู้รับเหมาก่อสร้างอ่ะที่อยู่ในปัจจุบันนะฮะไปเรียกปุ๊บ
แล้วซึ่งมันก็เป็นเหตุการณ์เดียวกับที่มันล้อว่าตอนที่ต้นไม้ฝนตกหนักแล้วก็ต้นไม้ล้มมาทับบ้านเนี่ยแล้วเขาก็ไปหาคุณลุงตอนวันต่อมาแล้วคุณลุงบอกว่าอ้าวผมเข้าใจว่าพ่อจอมคุณจอมเนี่ยมาหาตอนกลางคืนซะอีกเมื่อคืนไม่ได้มาหรอนั่นคือเหตุการณ์ที่มันเกิดการซ้อนทับกันนะฮะนั่นแสดงว่าเรื่องกำลังจะบอกว่าไทม์ไลน์หรือว่าเส้นเวลามันเป็นเส้นเวลาเดียวกันอยู่นะฮะมันไม่ได้มีการว่าเป็นเส้นเวลาใหม่หรือเกิดเส้นเวลาใหม่ขึ้นมามันคือการที่จะเป็นเส้นเวลาเดิมอยู่การที่คนนึงย้อนไปอยู่จุดนึงในอดีตก็ยังเป็นจุดแบบนั้นอยู่นะครับผมว่าเรื่องมันเลยร้อยเรียงต่อกันเหมือนกับว่าการที่จอมย้ายกลับมาในอดีตเรื่องในอนาคตก็ยังเดินต่อไปเรื่องในปัจจุบันเรื่องในอดีตก็เดินต่อไปเป็นเส้นเดียวกันแต่เป็นเส้นเดียวกันที่เดินไปข้างหน้าเหมือนกันเวลามันซ้อนทับมันก็จะเจอกันอยู่ดีนะฮะเหมือนเวลาพัดกระดาษมาปุ๊บมันก็เป็นพัดกระดาษที่มันทับแล้วมันเจอกันเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเส้นเวลาที่เป็นเส้นตรงเดินไปเหมือนกันก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่มันซ้อนทับกันแบบนี้ได้ซึ่งก็จะมีอีกหลายเหตุการณ์อย่างเช่นตอนใกล้ๆจบเนี่ยก็จะเจอเหตุการณ์ที่เหมือนกับว่ากำลังวาดรูปบ้านอยู่ดีๆก็เจอเหมือนกับว่าตัวของจอมเจอตัวเองในปัจจุบันหรือเจอตัวเองในอนาคตนะครับผมแล้วก็วิ่งเหมือนกับเจอหน้ากันแต่อีกฝั่งหนึ่งเขาไม่เห็นเหมือนได้ยินเสียงหรือได้ยินเสียงลมอะไรแบบนี้มันไม่มีทางจะมองเห็นกันอยู่แล้วอ่ะมันเหมือนเป็นการเป็นเห็นเป็นวิญญาณมากกว่าเรารู้สึกว่าพวกผู้รับเหมาที่มาซ่อมบ้านรู้สึกว่าบ้านนี้มันเกียนไม่มีวิญญาณก็เพราะว่าอาจจะได้ยินเสียงพวกนี้แหละเพราะว่าเป็นการซ้อนทับกันของเวลานะฮะก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาแล้วพอสุดท้ายเนี่ยก็ทำให้ตัวเองนึกถึงว่าภาพวาดนั้นสำคัญและภาพวาดนั้นกำลังบอกเรื่องราวอะไรต่างๆซึ่งในภาพวาดก็จะมีเรื่องของวันคริสต์มาสอยู่ด้วยซึ่งก็จะเป็นตอนต่อไปที่ตัวคุณใหญ่จะชวนไปวันคริสต์มาสนะฮะก็มีการที่จอมเอารูปเหมือนกับว่ารูปซานต้าลงไปในหีบนั้นด้วยตอนที่เก็บเอาไว้นะที่เจอซึ่งก็คงจะได้ดูในตอนต่อไปทีนี้กลับมาถึงตอนนี้ที่พูดถึงเนี่ยก็คือมันจะมีประเด็นเพิ่มขึ้นมาคือหลังจากที่คุณใหญ่ฟื้นขึ้นมาก็จะฟื้นขึ้นมาจากการที่เมาก็จะบอกว่าฉันทำอะไรไปหรือเปล่าเลยก็จะเผลอพูดประโยคเหมือนอารมณ์ว่าฉันก็แบบฉันกลัวจะทำอะไรที่มันมาจากจิตใต้สำนึกของฉันก็คือจริงๆแล้วว่ารู้สึกว่าคุณใหญ่น่าจะเริ่มชอบจอมแล้วแหละน่าจะมีบางอย่างที่รู้สึกว่าลึกๆฉันรู้สึกดีกับคนนี้รู้สึกชอบคนนี้แต่ยังไม่ได้แบบว่าคิดตกผลึกเต็มที่ว่าเป็นความรักหรือความชอบในแบบไหนรู้สึกว่าฉันถูกชะตาฉันชอบเพราะฉะนั้นฉันก็กลัวว่าถ้าฉันเมาฉันจะเผลอทำอะไรไม่ดีไปแสดงว่าในใจลึกคุณใหญ่เองก็น่าจะมองจอมในแบบที่เป็นเชิงชู้สาวไปแล้วแหละเพราะว่าการที่กลัวทำอะไรไม่ดีเนี่ยมันคงไม่ใช่เรื่องของความที่เป็นเพื่อนแล้วหรือแค่รู้สึกดีเฉยๆมันคงต้องมีอะไรที่มันลึกซึ้งมากกว่านั้นมันทำให้รู้สึกว่าถ้าฉันเมาขึ้นมาฉันอาจจะทำอะไรที่เป็นไปตามใจก็ได้สมมติว่าตามใจจะแปลว่าอยากจะกอดอยากจะอยู่ใกล้ๆอยากจะจับแก้มอยากจะจับหน้าซึ่งตอนเมาก็มีการแบบมาจับคิ้วช่วยรูปคิ้วนะให้หายเครียดอะไรแบบนี้ซึ่งก็คิดว่านั่นแหละคือความต้องการลึกๆที่เขาอยากทำนะครับผมแต่แสดงออกไปไม่ได้ซึ่งคิดว่าเดี๋ยว EP หน้าคงมีปัจจัยกระตุ้นนั่นคือเจมส์นะครับมากระตุ้นแล้วทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วฉันต้องแสดงอะไรสักอย่างหนึ่งถึงบอกว่าบอกชอบตัวของจอมไปใน EP ต่อไปเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วคุณใหญ่มันมีความรู้สึกอะไรบางอย่างลึกๆที่ยังคิดไม่ออกว่าคือความรู้สึกอะไรแต่ที่แน่ๆเนี่ยมันเป็นความรู้สึกในเชิงชู้สาวแน่นอนที่ไม่ใช่แค่ความรู้สึกดีธรรมดานะฮะซึ่งตัวของจอมเองก็รู้สึกว่ามันทำแม่งคุณใหญ่เป็นอะไรหรือเปล่ามันมีความรู้สึกแปลกๆแต่ถามว่าจอมเองรู้สึกกับคุณใหญ่แบบนั้นแล้วไหมก็ยังนะครับผมก็รู้สึกว่าแค่รู้สึกว่าคุณใหญ่ทำตัวแปลกๆนะคุณใหญ่มีอะไรบางอย่างหรือเปล่าแต่อาจจะค่อยๆเผลอหลงเสน่ห์คุณใหญ่ทีละเล็กทีละน้อยจากความที่คุณใหญ่เป็นคนละเมียดละไมแล้วก็เป็นคนที่รู้สึกนุ่มนวลนะฮะคือจอมเองเขาต้องการการทนุถนอมด้วยความที่ความรักที่เขาเคยมีมามันเหมือนกับจริงๆเขาต้องการการดูแลต้องการการใส่ใจนะครับเสร็จแล้วเขาก็โดนแฟนเขาทิ้งในแบบที่เหมือนกับไม่มีความใส่ใจหรือไม่มีเยื่อใยเลยแต่พอมาเจอคนใหญ่ที่มีความใส่ใจเยื่อใยมีรู้สึกว่าคนที่คอยเทคแคร์เขาอยู่ข้างๆเขาทำให้เขาก็ใจอ่อนนะเป็นเรารู้สึกว่าเราเป็นจอมเราคงใจอ่อนเหมือนกันนะเรารู้สึกหวั่นไหวเหมือนกันและยิ่งตัวจอมเป็นคนที่เป็นตัวคาแรคเตอร์ที่มีความเป็น LGBT ชัดอยู่แล้วนะฮะเราเวลาอยู่กับคนที่นุ่มนวลหน้าตาดีแบบนี้เราจะไม่หวั่นไหวได้ยังไงอ่ะเห็นเขาถอดเสื้อออกมาเห็นกล้ามนู่นนี่นั่นเห็นความนุ่มนวลที่เขาทำกับเราเห็นความใจอ่อนใจดีที่เขาดูแลคนอื่นดูแลเราด้วยเธอจะเป็นเธอจะทนไหวเหรอเธอจะไม่ใจอ่อนจริงๆหรอมันก็ต้องใจอ่อนกันบ้างแหละก็เข้าใจนะว่าจอมันก็ต้องใจอ่อนก็มีความแบบว่าหวั่นไหววูบหวามกันบ้างแหละทำตัวไม่ถูกว้าวุ่นใจแน่นอนนะครับผมเวลาเจอคุณใหญ่เขารู้สึกว่าพอเป็นแบบนั้นเสร็จแล้วแต่เขายังไม่รู้หรอกว่าความรู้สึกนี้มันคืออะไรแล้วเขาก็คงคิดว่าในระบบบริบทของอดีตเนี่ยคนจะเป็น LGBT ในยุคนั้นมันคงยากแล้วก็ไม่ได้มองว่าคุณใหญ่อ่ะจะเป็น LGBT หรือเป็นเกย์หรือชอบผู้ชายด้วยนะครับแต่มันจะมีจังหวะนึงเห็นไหมตอนที่คุณใหญ่เขาร้อยมาลัยแล้วจอมก็ไปถามว่าอ้าวคุณใหญ่ร้อยมาลัยด้วยหรอซึ่งคำถามของจอมเนี่ยจริงๆเป็นคำถามระบุตัวตนเลยนะเป็นคำถามที่แฝงในยะอย่างหนึ่งว่าประหลาด
ผู้ชายยุคเนี่ยเขาไม่ค่อยลอยมาลัยกันหรอกถูกไหมซึ่งเราก็คิดเหมือนจอมนะว่าด้วยความที่สังคมในแบบเป็นเมืองเหนือด้วยลูกชายเป็นลูกชายคนโตทุกอย่างมันจะเหมือนกับมีความเป็นด้วยความเป็นไทยเดิมอะครับผมมันจะมีความที่ผู้ชายต้องเป็นใหญ่ผู้ชายจะไม่ทำงานแบบผู้หญิงผู้ชายจะไม่มาทำหรือว่าทำตัวหรือมีจริตจักร้านหรือทำกิจกรรมในแบบผู้หญิงที่เขาทำกันเพราะฉะนั้นน่ะการที่ผู้ชายมาทำแบบนี้ได้อะมันก็สื่อได้หลายๆอย่างนะคะแต่ตัวของแต่คุณใหญ่เองก็ต้องอนุโลมด้วยความที่ว่าเขาบอกเขามีเรื่องปัญหาสุขภาพมาก่อนเลยต้องเรียกขวัญแต่เด็กคุณแม่ก็เลยร้อยมาลัยเขาก็เลยติดการที่ถูกพามาร้อยมาลัยกับคุณแม่ด้วยแต่มันก็เป็นแค่ผลส่วนหนึ่งแต่สุดท้ายผู้ชายส่วนใหญ่ถ้าโตขึ้นแล้วอ่ะเขาก็ต้องไปทำกิจกรรมแบบผู้ชายคนอื่นเขาทำกันน่ะแต่คุณใหญ่ก็ยังทำโดยการร้อยมาลัยอยู่ความรู้สึกคือมันเป็นรสนิยมแบบหนึ่งที่บอกว่าคุณใหญ่เนี่ยก็ชอบอะไรแบบนี้มีจริตแบบนี้แม้คุณใหญ่จะถามบอกว่าผู้ชายร้อยมาลัยไม่ได้หรอผู้ชายทำแบบนี้ไม่ได้หรอเข้าใจนะฮะผู้ชายทำได้แต่ในความย้อนแย้งของในอดีตเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยขนบธรรมเนียมประเพณีมันยังเข้มข้นมากๆเลยในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าคุณใหญ่ทานที่ทำแบบนี้ได้ทั้งที่รู้ว่าขนบมันไม่ใช่ประเพณีผู้ชายสมัยก่อนคงไม่ใช่แบบนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำแบบนี้อยู่มันก็เป็นการบอกไกลๆแหละว่าคุณใหญ่ก็น่าจะมีรสนิยมบางอย่างที่มันแปลกแยกไปจากผู้ชายในยุคนั้นทำให้ตัวจอบเองก็สงสัยว่ายังไงกันแน่นะคุณใหญ่คนนี้ทีนี้มันก็จะมีประเด็นหนึ่งขึ้นมาที่เราเห็นนะฮะคือเรื่องของปริกเนาะเรื่องของปริกเนี่ยก็คือว่าแม่เขาป่วยแล้วก็ต้องรีบกลับไปดูใจครั้งสุดท้ายก่อนที่แม่เขาจะเสียนะฮะแล้วก็มีเรื่องของการบริจาคงานศพซึ่งต้องเข้าใจก่อนว่ากฎเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยในยุคของทางเหนือเนี่ยเขาจะมีเหมือนกับการดูแลเรียกว่าการปกครองพิเศษซึ่งไม่ได้ขึ้นกับระบบส่วนกลางของส่วนกลางของประเทศไทยนะฮะในสยามในยุคนั้นก็คือยังมีการปกครองในแบบของตนเองอยู่มีเจ้าเมืองเหนือมีอะไรต่างๆที่ดูแลกันเองอยู่ทำให้เขายังมีการใช้กฎระเบียบดั้งเดิมตั้งแต่ช้านานมาแล้วแบบพวกดูมีคนใช้ก็แบบเป็นทาสที่เฆี่ยนตีได้นู่นนี่นั่นนะฮะแม้จะมีการเลิกทาสไปแล้วในกรอบใหญ่นะครับของประเทศก็คือสมัยร.5เนี่ยมีการประกาศเลิกทาสไปแล้วแต่ในบริบทหรือการปฏิบัติเนี่ยเจ้าเมืองเหนือหรือวัฒนธรรมบางอย่างก็ยังมองว่าเจ้าบางที่ยังมองว่าคนใช้หรือไพร่ต่างๆที่เป็นคนใช้เนี่ยยังเหมือนเป็นทาสอยู่เพราะฉะนั้นก็จะมีการที่ยังเก็บกฎบางกฎเอาไว้คือถ้าทำผิดไม่สนใจดูแลมีสิทธิ์ที่จะไล่ได้มีสิทธิ์ที่จะทำโทษได้อะไรแบบนี้ถ้าไม่ยอมอยู่ภายใต้เงื่อนไขนี้ก็ไม่ต้องเป็นลูกจ้างบ้านฉันก็ออกไปซึ่งลูกจ้างยุคเนี่ยได้เงินเดือนแล้วนะฮะได้รายได้แล้วนะฮะเพราะว่าถ้าเป็นลูกจ้างยุคก่อนหน้าเนี่ยเป็นทาสเนี่ยไม่ได้เลยนะฮะได้แค่กินนอนอยู่ในด้วยความที่เป็นศักดินาทาสคือเป็นสเลฟนะครับเพราะฉะนั้นการเป็นสเลฟเนี่ยมันก็จะวุ่นหูมันก็จะทำอะไรไม่ได้เลยชีวิตของคุณผูกติดกับนายบ้านนี้เป็นเรียบร้อยแล้วเขาเป็นเจ้าของคุณแล้วเป็นเจ้าของชีวิตคุณแล้วแต่ตอนนี้มันมีความที่เริ่มเปลี่ยนแปลงมาก็ต้องยอมรับว่าเจ้านายบางคนในเมืองเหนือหรือเจ้านายบางคนในจังหวัดอื่นๆอาจจะรู้สึกว่าติดความรู้สึกเก่าๆอยู่เพราะก็ต้องเข้าใจว่ามันเพิ่งเปลี่ยนจากการทาสเป็นไม่มีทาสมาคนที่ยังชอบการเสพติดการมีทาสอยู่หรืออยู่ในยุคเก่ามาเนี่ยก็ยังเสพติดอะไรแบบนั้นอยู่นะครับเพราะมันเกิดจะออกมาได้หรือกว่าจะเปลี่ยนแปลงได้มันก็ค่อนข้างที่จะยากในความรู้สึกของคนนะฮะซึ่งเราว่าทุกประเทศเป็นเหมือนกันนะแต่ละประเทศก็จะเจอในบริบทที่ต่างกันอย่างบางประเทศก็เจอของการเหยียดสีผิวอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็จะสั่งสมกันมามันไม่ได้สามารถจะเปลี่ยนได้ภายใน1 วันซึ่งมันเลยขัดแย้งกับความรู้สึกของจอมที่แบบเฮ้ยยูไม่มีศีลธรรมกันบ้างไหมมีซิมพัตตี้กันบ้างไหมมีความรู้สึกสงสารบ้างไหมว่าเขากำลังเจอเรื่องลำบากอยู่ทำไมถึงต้องให้ทำร้ายเขาแบบนี้ต้องทำโทษเขาอีกเพื่ออะไรทำไมถึงไม่มีความเป็นมนุษย์บ้างเลยซึ่งต้องเข้าใจว่าจอมมาจากยุคพวกเราถูกไหมฮะยุคพวกเราคือยุคที่ค่อนข้างจะเฟื่องฟูเรื่องวัฒนธรรมแล้วก็เฟื่องฟูเรื่องความคิดแล้วก็ทุกคนมีความเป็นปัจเจกของตัวเองมีความเป็นอิสระในตัวเองมีความเป็นประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นทุกคนจะมีอิสระทางความคิดแล้วความให้มันเกิดแนวคิดใหม่ๆถูกแตกแขนงมากมายแต่ที่ทุกคนมีเหมือนกันคือความสงสารความเวทนาเรารู้สึกว่าเรายังสงสารผู้คนสงสารชีวิตของมนุษย์เพราะเรามองชีวิตของมนุษย์เท่าเทียมกันแต่ในยุคนั้นต้องเข้าใจว่าเขาไม่ได้มองคนเท่าเทียมกันนะมันปริกไม่ได้เท่าเทียมกับคุณใหญ่ไม่ได้เท่าเทียมกับเจ้านายบ้านแน่นอนเพราะฉะนั้นการที่คุณทำแบบนี้ฉันเป็นเจ้าของชีวิตอยู่เล็กๆไกลๆมันคุณต้องถูกทำโทษแต่นี้ฉันก็รู้ว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วงั้นฉันขอลดโทษแล้วกันเบาลงเหมือนที่ลูกชายขอก็คือให้แค่ไปกินของในก้นครัว2 อาทิตย์ถือว่าเป็นความผิดครั้งแรกก็ถือว่าโอเคก็ยังเบาดีกว่าไปโดนเฆี่ยนนะหรือโดนแบบว่าโดนปรับโดนกักบริเวณแบบนี้นั่นก็ดูวุ่นวายเข้าไปอีกก็ทำให้เห็นว่า
มันมีความแตกต่างกันของวัฒนธรรมแตกต่างของความเชื่อหรือแตกต่างของกฎระเบียบอะไรบางอย่างอยู่แต่พ่อจอมก็โดนทำโทษไปด้วยซึ่งคุณใหญ่เนี่ยก็รู้สึกว่าฉันทำได้แค่นี้แหละฉันช่วยเธอได้แค่นี้ฉันเห็นใจเธอมากๆนะแต่ก็หวังว่าอย่างน้อยๆสิ่งที่เธอพูดที่เตือนฉันน่ะฉันก็ทำตามที่เธอบอกแล้วซึ่งจอมก็รู้แหละเพราะว่าเขาก็ทำเต็มที่แล้วเหมือนกันเนาะแต่ตัวของคุณใหญ่อะก็เลยก็ต้องยอมให้สิ่งที่มันเกิดขึ้นและเป็นไปแต่อย่างน้อยคุณใหญ่ก็ยังการันตีว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรมีฉันอยู่ข้างๆฉันจะคอยปกป้องเธอนู่นนี่นั่นเนาะมันก็ยังโอเคก็คิดว่าโมเมนต์ที่มันเกิดขึ้นน่ะมันน่าจะทำให้ตัวคุณจอมรู้สึกดีกับคุณใหญ่มากขึ้นไปอีกและยิ่งตอนท้ายของเรื่องเนี่ยมีการชวนไปงานคริสต์มาสเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูแล้วว่างานคริสต์มาสจะเกิดโมเมนต์อะไรขึ้นมาอีกนะฮะทีนี้อีกประเด็นที่อยากพูดก็คือเรื่องของฝั่งบ้านนั้นนะฝั่งมิสเตอร์โรเบิร์ตซึ่งโรเบิร์ตเนี่ยเขาก็จะมีเมียน้อยก็คือตัวฟองแก้วเข้ามาซึ่งตัวฟองแก้วเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเขาเริ่มที่อยากจะมีความเป็นใหญ่แล้วอยากจะมีความแบบว่าขึ้นมามีหน้ามีตาในบ้านหลังนี้นะครับผมก็พยายามจะทำทุกวิถีทางให้ตัวเองอยู่ได้ในบ้านหลังนี้เลยไม่แน่ใจว่าจดหมายที่เขียนมาเนี่ยโดยคำแสนเนี่ยฝากตัวของจอมมาเนี่ยจอมรู้สึกแบบมันก็จี๊ดเนาะมันอารมณ์แบบทำไมฉันต้องแบบหนีพวกแกไม่พ้นเนาะฉันเกลียดแกจะตายอยู่แล้วในอนาคตฉันก็เกลียดแกนะคนฉันต้องมาเจอกันทำไมมันชะตามันต้องผูกลิขิตกันให้ฉันต้องมาคอยชดใช้อะไรแกตลอดเวลาซึ่งมันเหมือนต้องไปช่วยมันอีกอ่ะเอาจดหมายไปส่งให้กับฟองแก้วอีกอะไรเงี้ยเหมือนกับฉันไม่อยากทำก็ต้องทำฝืนใจทำอะไรเงี้ยสุดท้ายก็ทำไปส่งจดหมายไปแต่ไม่แน่ใจว่าจดหมายนั้นเขียนว่าอะไรแต่หลังจากวันนั้นมันเหมือนทุกอย่างก็เปลี่ยนไปถูกไหมครับตัวของฟองแก้วเองก็เหมือนแต่งตัวสีฉูดฉาดขึ้นนู่นนี่นั่นขึ้นก็แสดงว่าอาจจะมีแผนการบางอย่างที่ทำให้ตัวเองรู้สึกว่าอยู่ในบ้านนี้ได้อย่างมั่นคงสุดท้ายพอทำแบบนั้นปุ๊บเนี่ยตัวเองก็กลายเป็นเหมือนเป็นแบบเป็นขึ้นมานั่งโต๊ะเทียบเท่ากับเมียหลวงเลยถูกป่ะก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นอะไรบางอย่างแหละที่อยู่ในแผนการของเขาหรือหลังจากที่เขาเจอเรื่องอะไรบางอย่างมาในจดหมายนั้นแล้วมันไม่โอเคเขาก็เลยเลือกที่จะทำแบบนี้หรือปรับตัวเองแบบนี้กลายเป็นลุคแบบเนี้ยนะฮะซึ่งต้องรอดูต่อไปว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงเพราะว่าตัวของพี่สาวคุณใหญ่เองเนี่ยก็มีความเป็นเรื่องราวของจะมีความเป็นหญิงๆด้วยเรื่องของคนใช้เขาก็ชอบเขาเนาะมันก็ต้องรอดูว่าพอมันมีประเด็นนี้ขึ้นมาเนี่ยมิสเตอร์โรเบิร์ตทำยังไงกับพี่สาวของคุณใหญ่อีกนะฮะก็ถือว่ามันมีหลายประเด็นมีหลายเส้นเรื่องเนาะแต่เส้นเรื่องหลักๆกันด้วยตัวของคุณใหญ่กับพ่อจอมต้องยอมรับว่ามันเป็นเส้นเรื่องที่มันไม่ได้มีเรื่องราวที่มันจะกระทบเยอะมันเป็นเรื่องราวของแค่ความต่างชนชั้นเรื่องราวของการที่ย้อนเวลากลับไปการมาเจอกันการมาก่อความรักซึ่งกันและกันมันเลยเหมือนกับโมเมนต์ของเขาค่อนข้างจะเป็นการเล่าเรื่องที่ตรงไปตรงมาแล้วเล่าเรื่องของการมีความรักเพราะฉะนั้นเขาเลยต้องใส่ความเป็นเสน่ห์ของการมีผีความเป็นทริลเลอร์ความน่าตื่นเต้นเข้ามาตรงนั้นด้วยให้เรื่องมันมีเสน่ห์มากขึ้นไม่งั้นเรื่องมันจะดูนิ่งและเบาจนเกินไปนะฮะรวมถึงเส้นเรื่องอื่นที่จะกระทบกับตัวของจอมได้ด้วยสเตตัสที่มันยังไม่มั่นคงแบบนี้ก็คือเส้นเรื่องของพี่น้องหรือบ้านข้างๆนั่นเองก็คือมิสเตอร์โรเบิร์ตมันต้องมีความมาเกี่ยวข้องกันอยู่แล้วเพื่อให้ตัวของประเด็นของใหญ่กับตัวของจอมันเข้มข้นขึ้นและยิ่งการที่ไม่เปิดเผยตัวในยุคนั้นด้วยการอยู่เป็นผู้ชายสองคนมารักกันในยุคนั้นเนี่ยมันก็ยิ่งเป็นข้อคอรหาเนาะมันก็ต้องถามแล้วว่าพ่อแม่จะรู้สึกยังไงพ่อแม่จะยอมรับได้ไหมหรือมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปหรือเขาแค่ปิดเอาไว้ไม่บอกใครไม่ได้ก็ต้องรอดูกันนะครับกับซีรีส์เรื่องนี้กับหอมกลิ่นความรักก็วันนี้ประมาณนี้กับ EP ที่5นะครับเดี๋ยวตามบอกกันใน EP ที่6นะครับผมเรื่องราว EP 6เนี่ยมันเป็นถึงจุดกลางเรื่องแล้วนะมันต้องเป็นจุดที่ตัวละครต้องรู้ตัวเองแล้วแหละว่ารู้สึกดีรู้สึกชอบคนตรงหน้าหรือเปล่าแล้วเขาต้องพูดออกความจริงความรู้สึกของตัวเองออกมาแล้วอย่างตรงไปตรงมาคือชัดเจนความรู้สึกตัวเองว่าชอบหรือไม่ชอบกันแน่แล้วความรู้สึกคือเราอยากจะรู้ว่าถ้าสมมติคุณใหญ่บอกชอบจอมจอมจะบอกคุณใหญ่ว่าอะไรรอดูแล้วกันใน EP หน้าวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับจากทั้ง4ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แอมไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับวันนี้บ๊ายบายครับ